จะมาสอนวาดภาพปลากันนะคะไม่รอช้ามาเริ่มกันเลยค่ะวาดภาพอะไรนะวาดภาพปลาเนี่ยปลาอ๋อนึกว่าลาปลาไม่ใช่ปลาเป็นต่อยอีกคนนี้กดนี่ก่อนเขาเป็นสีเหลืองสวยมากเลยสีเหลืองสวยมากโอเคต่อไปจะระบายต่อแล้วนะคะชื่ออะไรยังไงอันนี้ยังไงอันนี้ใช้ยังไงอ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคทุกคนเอาไปไหนนะคะโอเคได้แล้วโอ้คนพวกนี้ได้โอเคต่อไปก็ระบายวาดภาพปลาอันนี้จิ๊บต่อไปก็ท้องเสียแบบนี้นะคะอ้าวทำไมต้องใช้แบบนี้สิไม่ใช่อย่างนี้โอเคไปเราก็จะมีแท่นเป็นน้ำนะครับเพราะว่าเราจะวาดอะไรดีวะจำได้วาดปลาแบบนี้อ๋อโอเคออกไปหน่อยเอ้ามาได้ไงนี่เอ้าไม่เอาอย่างนี้นะครับเราต้องทำใหม่เลยใช่ไหมวันนี้ทุกคนโอเคเอ้ามาไว้อีกแบบนี้ทำไมมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยต้องทำใหม่เลยเห็นไหมเธอเนี่ยต้องทำใหม่เลยนะอันนี้ไงว้าวเอาว่าอันนี้ไม่เอาจะทำยังไงดีทุกคนอันนี้ไงอันนี้ค่ะไม่ได้ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ทำไมทุกคนมันไม่ได้ทุกคนมาได้ไงเนี่ยมาได้ยังไงกลัวนะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะโอเคมันทำไม่ได้ตัวเองต้องเก็บรายละเอียดมาทุกคนมันไม่ได้ทำไมมันต้องไม่ได้นิดด้วยโอเค
อย่างนี้ต่อไปก็ไม้บรรทัดตรงมาโอเคอย่างนี้โอเคสีเหลืองเหมือนเดิมใช่ไหมคะทุกคนโอเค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 อย่างนี้ต่อไปก็ระบายสีนะครับระบายสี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 จะทำยังไงดีทุกคนกดก็กดแล้วเชียวไอ้ทึบมืดปล่อยจุ๊บทุกคนแต่มันไม่ได้ไม่เป็นไรระบายแบบนี้ก็ได้มาต่อไปก็ระบายมันเป็นอะไรทำไปโอเคกดไม่ได้เนี่ยโอเคอย่างนี้เองมีทุกคนอยู่แล้วน่าจะทำอย่างไรให้มันสวยต่อไปก็ต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่ปุ๊บพี่ทักโอ้เจ็บใช้นิ่มแบบนี้แล้วก็เต้ไปครับปิดปาปิดปาปิดปาหน้ามือหน้ามีมือมิดาไปตาสวยมากเลยทุกคนไม่สวยมากเลยตาไม่สวยมากต่อไปก็นี่นะคะอันนี้เพื่อนสีฟ้าไหนวะอันนี้แล้วเลยนะคะใช่พี่ได้อ้าวนี่วะออกไปสิคนตัวนี้มันลำบากมากเลยอ่ะอ้าวมันจริงมันลำบากมากเลยทุกคนมันลำบากมากมามีอ้าวอีจีบเงียบอะไรอ่ะคุณทุกคนไม่ได้โอเคตัวเลยนะคะเย้ทุกคนได้แล้วเดี๋ยวว่าไอ้ก็56เด้อเจอก็นะจ๊ะวันเป็นแฟนกันเป็นแบบนั้นก็คงจะดีเธอมีหน้าถ้าเขาพอได้หรอเป็นแบบนั้นดีโอเคจะไปเอาสีนี้นะเอาไปเอาไปเอาไปทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ด้วยทำไม
ไม่ได้ทุกคนต่อไปเอาปลาพันธุ์อื่นบ้างต่อไปเอาปลาพันธุ์อื่นบ้างนะครับทำรายละเอียดให้มันหน่อยสิโอเคมันไม่ได้ทุกคนไม่ได้เอาไปทำผิดนะครับคุณนักกันโอเค ทำที่บ้านก็ได้ใช่ไหมเอามายังไงประดังแบบนี้ก็ได้มันจะยากหน่อยใช่ไหม ทำไมมันไม่ได้กูอ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อสีดำอยู่ไหน ต้องแจ้งระบบเขาก่อนใช่ไหม นี่ไง โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวน้องอู้พร้อมก่อนน้องอู้ค่อยส่งทิ้งมาไว้ในไลน์ จำสวยไหมปลาทองเนาะ น่ารักนะ สะดวกก่อนเนาะได้ ต่อไปก็ไป ไม่เป็นไรไปถามไม่เสียพอดีว่าวันนี้ ต่อ ไป ไป ส่ง ก็วาดภูเขาสินะทุกคนต่อไปจะวาดภูเขานะคะ เรียบร้อยเรานั่นแหละถ้าสะดวกก็ส่งมาให้ดีได้
หนูปลาทองหนูน่ารักไหม น่ารักมีผักด้วย โอ้ยดูตัวการ์ตูนทำไม่มีนะทำไมถึงต้องไม่มีนะทุกคนทีนี้ก็เป็นคำถามจริงนะคะทุกคนตอมเจ้าของว่าภูเขา3 สีมีไหม ไม่ เดี๋ยวน้องเอาภูเขา3 สี ต่อไปก็สีชมพูนะทุกคนกดนี้เหมือนกัน อย่ากดแรงอย่ากดเลยเดี๋ยวมันจะค้างตัง โอเคค่ะท่านต่อไปจะวาดปลาอะไรอีกนะ พอฉลาม ไม่วาดไม่เป็น ปลาโลมา มาไม่เป็นปลาหมึก นายปลาหมึกเดี๋ยวต้องใช้ ปลาหมึกของวาดเป็นอยากวาดเอาปลาหมึกสีส้มดีกว่า ดูส้มมีด้วยเหรอ พ่อจ๋าพ่อ แต่ จ้า ปลาหมึกสีส้มมีไหม อุ้ยต่อไปจะวาดปลาหมึกสีส้มกันนะครับจิ๊บว่าลูกกระมุไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้มันต้องใช่เอาไม่ใช่ลงลับ โอ้ยมันทำไมเป็นก็ทำแบบนี้ อะไรเอาไม่ใช่นี่เอาอันนี้เอาไปก่อนอะเชือกสีส้มโอเคไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่สีส้มโอเคอันนี้จิ๊บโอเควาดเป็นวงกลมจิ๊บนึบต่อดู FC เอาไว้ตรงไหนดีทุกคนโอเคต่อไปเราก็จะวาดอะไรดีก็เราก็จะวาดหนวดมันดิคะหนวดมันวาดยากมากเลยอะไรนะปลาหมึกอ๋อไม่ใช่ปลาหมึกไม่ได้วาดอย่างนี้โอเคในวอเตอร์แอเรียแค่นั้นและการต่อไปเราก็วาดหนวดมันสินะ แมงกะพรุนใช่ไหม ไม่ปลาหมึกพ่อจ๋า จ้า ปลาหมึกมันมีกี่ขาหนูจำไม่ได้ตอนปลาหมึกมีกี่ขา
เราต้องเติมรายละเอียดประอะไรอะไรนิดหนึ่งอาจจะใช้เรียวเอาไม่ใช่ไอ้จิ๊บอ้าวทำไมไม่ได้เอาวาดให้วงกลมที่สุดไม่ชื่อโอเคได้แล้วรูปหนึ่งชื่อโอเคต่อไปก็จิ๊บโอเคต่อไปก็ชื่อเราจะวาดอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมทำไมมันต้องวาดมันโคตรไม่เหมือนด้วยอ่ะต่อไปก็วาดนี้นะคะโอเคต่อไปก็วาดตามมันโอเคไม่ใช่ทุกคนมันไม่ใช่เอาวันไม่ค่อยไปไหนนะคะเฮ้ยตามไม่นี้ลงไปแล้วมันดูเหมือนปลาหมึกเนี่ย ไม่ค่ะไม่เหมือนเลย ไม่เติมรักกันนะทุกคน แต่ต้องเติมแค่จุดเฉยๆได้ไม่อ่ะแบบนี้แหละน่ารักดีต่อไปวาดอะไรอีกตอนดีตอนวาดอะไรปลาดาวโอเค ปลาดำมันอยู่บนผิวน้ำได้หรอมันอยู่แต่ใต้แผ่นดินทรายนะ ก็รู้อยู่
ฉัน ไร ทำไมตอนสูงตัวตาทำไมมีตัวแต่ตัวตาบ้องเบลจัง น่าจะเอาตัวตาไม่บ้องแบวบ้าง ก็คือตัวไอ้เนี่ยแหละ น่าจะเอาตัวแค่น่าจะเอา เอาตาเล็กๆอ่ะ เอาตัวเล็กๆแต่ไม่ค่อยบ้องแบวเท่าไหร่น่าจะเอาตัวนี้เป็นตาบ้องแบวเหมือนเดิม โอ้ เติมจุดโคตรใหญ่ นี่ตอนไม่ค่อยบ้องแบวเท่าไหร่ ที่ตอนต่อไปจะวาดอะไรดี ปลาโลมา ปลาลงมาวาดไม่เป็น ปลาวาน เอ้ยรู้จะวาดได้ไหมอ่ะทุกคนต้องอย่างนี้ทุกคน เปิด แล้วก็ดูภาพปลาวานเปิดคอมแล้วก็ดูรูปภาพปลาวานแล้วตอนต่อไปนี้จะวาดอะไรเพิ่มเติมดี วาดหอย ปากการัง ปากกาลังวาดไม่เป็น หัวตังวันแบบนั้นไม่สวย ใช่แล้ว ก็แค่พิมพ์ว่าปลาวาฬเท่านั้นปลาวาฬ เสร็จเนาะ ปลาวาฬปลากัดปลาวาฬนี่ไงโอเคปลาวาฬว้าวเร็วว้าวตัวไหนโอเคว่ารูปปลาวาฬโอเคโอเคปลาวาฬรู้แล้วนะคะสีน้ำเงินอยู่ไหนอยู่นี่โอเคต้องอยู่ตรงกลางนี่
ยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ้าวไม่ได้ทุก โอ้ คน บอกมันเกาอยู่อ๋อเนี่ย อะไรอะไร อันไหนสมองไม่หายเลยอันไหน อะไรตอม เตือนเรื่องกับค อะไร ำขายมันเลย ใช่เหรอโอเค เนี่ยเบิ่งจากกล้องมันเหลือ3 วันเนี่ยเขา เมื่อประมาณเสร็จแล้วก็จะจบคลิปนะคะเพราะว่าจะบอกให้ ประตูเดียวใช่ไหมมันจะมี2 ประตูอยู่แล้วได้หลังเนี่ยประตูนี่ก็เป็นช่องฟิตนะเนี่ยขนาดนั้นเลยก็นี่ประตูเดียวเลยใช่ไหม ไม่ใช่ตรงไหนเราไม่ได้โอเคโอเคแบบนี้เนี่ยแหละโอเคพุทธไปทุกเมื่อไปพุทธไปทุกเมื่อไปนะสวัสดีสวัสดีจูไตสวัสดีอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะเอาใช่สบายไปเมื่อสบายไปเมื่อ ให้เยอะนี่เยอะให้อีกด้วยเอาลูก ทุกคนว่าตอนนี้ก็จะจบคลิปแล้วนะโตจากอะไรนะเนี่ยไม่ใช่โอเคเอาไม่ใช่โอเคอ้าวไม่ใช่ทุกคนชิอ้าวโอเคสีเหลืองอยู่ไหนอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ โอเค ต่อไปก็รับต่อไปก็สีน้ำเงินอยู่นะอยู่นี่เอาทำไมมันไม่ระบายให้น้อยลืมจะไปจบแล้วค่ะเราจบคลิปแล้วนะคะก็ได้แค่นี้นะคะเอายังไม่ได้นะคะอ้าวพี่
ก็มากับแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย